นะตอนเด็กๆเกิดที่อำเภอสะดวกจังหวัดราชบุรีตลาดน้ำเดินสะดวกใกล้ๆตลาดน้ำห่างสักไม่ถึงกิโลแถวนั้นนะเกิดที่นั่นบรรยากาศดีมากนะสวยมากเป็นสวนทุ่งก็วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นนะอยู่จน4 ขวบก็ย้ายมาอยู่ที่แม่กลองนะไม่มีอะไรเล่นก็ลงไปใต้ถุนที่บ้านมันปลูกเป็น100 ปีแล้วปู่ย่าตายายอยู่มาก็ไปคุยหาของเล่นที่มันอะไรหล่นในถุงมีเหรียญรอ4บ้างอะไรบ้างเหรียญรอ4รอ5เหรียญบาทเหรียญเขาเรียกเหรียญเฟืองเหรียญอัดอะไรบ้างตกในถุนก็ไปค้นเล่นไปค้นไปคุยดินนะก็ได้เหรียญมันก็มาขัดจนเป็นสีทองแดงอะขัดรูปออกหมดแล้วก็ค้นไปมันก็เจอเบี้ยในเบี้ยนี่คือเศษตังค์ของคนสมัยโบราณเหมือนกับเศษเหรียญบาทอ่ะก็เลยก็มาเรียงดูแล้วก็ทำเป็นเหมือนดาวอะไรเงี้ยเรียงมันดินเป็นดาวบ้างอะไรบ้างในที่สุดก็ปั้นดินขึ้นมาแล้วทางนี้ปั้นดินเป็นตุ๊กตาแล้วก็เอาไอ้เบี้ยเนี่ยใส่ลูกตาเต็มไปหมดเลยจนในที่สุดไอ้เบี้ยที่เหลือไว้อะก็ยังมาทำงานขึ้นมาใส่ตาเป็นเบี้ยนึกถึงตอนเด็กๆอะนะแล้วทีนี้ที่แรงบันดาลใจที่ชอบปั้นรูปเนี่ยยายชอบปั้นสมัยก่อนเขาเรียกว่าอยู่บ้านท่านอย่านั่งดูดายอะไรเงี้ยที่เขาว่าปั้นบัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นเพราะสมัยก่อนไม่มีของเล่นในโบราณนะอยู่ก็ต้องปั้นรูปนี่ยายก็แกก็ชอบปั้นรูปเวลาเห็นเราเด็กๆแกก็ปั้นตุ๊กตาให้เราก็ชอบเราก็ปั้นตามบ้างอะไรบ้างนะก็ชอบปั้นขุดดินมาปั้นเล่นเลยเล่นตลอดนี่ตอนอยู่กับยายก็ร้องเพลงกล่อมอะไรเงี้ยก็ร้องเพลงกล่อมค่ำแล้วจะไปไหนเอ่ยก็ทำให้บางทีก็ตอนเด็กๆมันจะรู้สึกว้าเหวมากโอ้ยค่ำแล้วจะไปไหนนะแต่เราฟังว่าค่ำแล้วจะนอนไหนเอ่ยเราจำเป็นว่าค่ำแล้วไปไหนเอ่ยแล้วฟังแล้วใจหายว่าไปไหนเจนพอแก่แบบนี้ก็นึกถึงตอนนั้นก็เลยมาทำไหมนะเรือลอยอังคารนะคือเราก็คิดว่าเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ำแล้ว90เลยมั้ยค่ำมากๆเลยไม่รู้จะไปไหน ก็เลยคิดงั้นก็มาทำต่อบางทีแรงบันดาลใจก็ได้จากเด็กๆก็มาทำตอนนี้ก็มีนะ3-4 ขวบก็มีกระดาษมีอะไรก็เขียนตามดินก็เอาเขียนตามดินตามทรายก็เขียนมีดินมีฝุ่นอะไรก็นั่งเขียนเอาไม้เขียนรูปมาตลอดพอโตขึ้นมาหน่อยชั้นประถมสีไม่มีสมัยก่อนเอาไอ้สนิมเหล็กอะมาทามาเขียนเป็นสีปรากฏว่าเดี๋ยวมันก็ลมเดี๋ยวมันก็พอมันแห้งก็เป็นฝุ่นปลิวไปก็ยังเขียนเพราะว่าเขาไม่อยากเขียนไงคือโดยมากเด็กก็จะชอบเขียนปลาเขียนเต่าเขียนอะไรต่ออะไรเขียนพวกปลาพวกเต่าพวกสัตว์ต่างๆชอบเขียนเพราะมันรูปร่างแปลกๆแล้วก็แปลกตาจนพอเข้าโรงเรียนก็ถูกครูตีเพราะเข้าประถมอ่ะก็นั่งเขียนรูปสมุดเลขสมุดอะไรมีแต่รูปหมดเลยนี่ก็ครูก็มาฟ้องพ่อบอกว่าทำสมุดเสียหมดเขียนรูปพ่อก็เลยห้ามเขียนรูปไอ้เราก็ยังอยากเขียนรูปอยู่ที่บ้านมียุงข้าวนี่ก็ได้มากคนเคยเอาข้าวมาแลกอะไรนะมียุงข้าวแอบปีนเข้าไปในยุงข้าวแล้วเขียนรูปก็ตอนเด็กๆเมื่อก่อนบรรยากาศมันถึงมันจะไม่มีมันก็มีศิลปะก็อยู่ตามวัดแถวนั้นมันมีรูปเขียนเยอะแม้กระทั่งหน้าศาลาท่าน้ำก็มีรูปรามเกียรติ์รูปแล้วคือมันปลูกฝังรสนิยมคนได้นะแล้วรูปประติมากรรมก็มีตามวัดพระพุทธเจ้ารูปพระพุทธรูปแล้วมีศาลเจ้าคนจีนอยู่เยอะแล้วไปดูศาลเจ้าที่ปั้นเป็นตัวคนเลยกลับมาก็ปั้นมีพวกหนังตะลุงมาเล่นมีโขนมาเล่นนะพอดูหนังลุงก็กลับมาเขียนแล้วพ่อก็พอจะเขียนพ่อแกพอเขียนรูปเป็นนิดหน่อยแกก็จะเขียนให้ดูแล้วก็ไม่เคยสวยเราก็จะเขียนตามบ้างอะไรบ้างชอบมากโดยมากพอเย็นๆกลับจากโรงเรียนน่ะมันจะมีหนังสือพิมพ์ก็พายเรือบดมาขายชื่อหนังสือพิมพ์ไทยนะแล้วมันจะมี
เรื่องเสมาเขียนโดยไม้บางเดิมเข็มจะเขียนรูปประกอบ เป็นเสมาเลไลแต่งเป็นชุดแต่งชุดไทยๆอ่ะนะเรื่องชาวบ้านอ่ะโอ้ยชอบมากต้องไปซื้อเพื่อดูรูปอย่างเดียวเลยอ่านเรื่องไปเลยก็เลยชอบอ่านหนังสือด้วยเพราะว่าชอบอ่านนิยายด้วยเพราะอ่านเรื่องของไม้บางเดิมเนี่ยเรื่องเหมราชกรเนี่ยเรานั่งอยู่กับต้นไม้อยู่กับอะไรนะที่มันสะดวกตรงนี้ต้นไม้ใบมะม่วงอะไรมันหล่นมากองเราก็อยากเล่นเป็นเรือใบอะไรก็เป็นเรือก็จับใบไม้โยนมานี่เป็นริมร่องน้ำเล็กๆอ่ะเพราะว่าน้ำลงมันจะน้อยน้ำเล็กๆโยนไปแล้วมันใจหายว่ะโอ้โหเนี่ยมันห่างพ่อห่างแม่มันห่างเพื่อนมันเนี่ยเราคิดตอนเด็กๆนะเราก็ถือไม้อันไปเขี่ยไม้เขี่ยที่เชื่อผู้ใหญ่ก็เดินผ่านมาเราก็เดินเขี่ยมันน้ำก็ค่อยไหลไปเงี้ยก็เดินวิ่งตามเขี่ยบอกทำอะไรหนูบอกเขี่ยใบไม้เอาไปทำไมเราใบไม้เยอะแยะไปบอกสงสารมันผมเอาไปทิ้งแล้วมันห่างแม่มันห่างต้นมันห่างเพื่อนมันไอ้เขาบอกเขามองหน้าแล้วไอ้เด็กไอ้นี่ถ้าจะบ้า นี่เราเองเราก็รู้สึกว่าก็ดีที่มันเราเป็นคนสะเทือนใจง่ายอ่ะมีอะไรกระทบแล้วสะเทือนเร็วคือเซนซิทีฟอ่ะนะเราก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่รักษาได้จนป่านนี้ก็ดีงั้นเดี๋ยวนี้อะไรมากระทบถ้าไม่มีอะไรกระทบก็จากภายในคือคิดถึงอดีตคิดถึงอะไรก็เขียนมาหรือว่าความรู้สึกในความงามแล้วก็เขียนมาบางรูปก็ไม่ได้มีเรื่องราวแต่พออะไรมากระทบเศรษฐกิจสังคมการบ้านการเมืองกระทบก็อดไม่ได้ที่จะสะเทือนใจที่จะอดเขียนไม่ได้ก็ดีอย่างคือทำให้เราทำงานศิลปะได้สะเทือนใจง่ายพ่อสนับสนุนแม่ก็เฉยๆแกไม่ตื่นเต้นโอ้ยพ่อเล่าให้คนอื่นฟังมาเขียนรูปเก่งก็เล่าให้คนอื่นฟังเราก็แอบได้ยินก็ภูมิใจอวดน้าอวดใครว่าเขียนรูปเก่งดูไม่เรื่องศิลปะไม่รู้เรื่องหรอกรู้แต่เขียนรูปไม่รู้จักคำว่าศิลปะมหนึ่งถึงมีครูเขียนมาสอนแล้วเขาก็บอกเรียนพ่อช่างเราก็โอ้ยต้องไปเรียนพ่อช่างเว้ยไม่รู้เรียนแล้วเป็นไรเล่นเรื่องอาชีพไม่คิดหรอกเรียนพ่อช่างจะได้เขียนรูปเป็นรู้แค่นั้นรู้จักพ่อช่างมาเรียนเข้าพ่อช่างครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกันเพราะไม่เคยเขียนเราเขียนแต่นึกเขียนเอานี่เขาขุนปูนมาตั้งเป็นหน้าพระเราโอ้ยไม่งงไว้แต่ก็เขียนเห็นเงาไงก็เขียนทีนี้อาจารย์ทวีนันทกว้างแกจบศิลปากรมาแกมาสอนที่พ่อช่างคนหนึ่งนี่แล้วแกให้คะแนนเราเขียนแลนด์สเคปให้คะแนนดอเองให้100ให้เพื่อนเขาก็อยากรู้จักเขาก็มาเพื่อนรุ่นพี่เขาชื่อเปลืองเขาก็มาเปลืองเปลี่ยนสายสืบเขาก็มาเฮ้ยขอดูตัวที่คนใครชื่อทวีผมครับอาจารย์ทวีนันทกว้างแกบอกเก่งนี่ว่าแกให้100เขียนดีมากไปอวดเพื่อนรุ่นพี่ก็เลยแกก็บอกไปเข้าศิลปากรเถอะพอมาอยู่ศิลปากรนี่โอ้ยถูกใจมากเพราะอาจารย์จี้อาจารย์จุ้ยปล่อยเสร็จแล้วตรวจงานมาอะไรแล้วก็เหมือนกับครูทุกคนเขาเอาจริงเอาจังกับเราแล้วเวลาเลิกเรียนก็ครูเขามาคุยเรื่องศิลปะเราก็ตื่นเต้นแล้วพอเลิกเรียนเสร็จหยุดทำงานเสร็จก็เย็นๆก็ไปนั่งคุยศิลปะสนามหลวงคุยในเรื่องศิลปะคุยแต่บกมุ่นในเรื่องนี้ก็รู้สึกมีความสุขดีมีความสุขมากตอนเรียนความจริงจบมหาลัยเร็วนะนี่ข้ามหน่อยนะจบมหาลัยนี่จบแล้วเหลือรูปเดียวรูปสุดท้ายงานวิจัยไม่พยายามไม่เขียนให้เสร็จเพราะกลัวจบมหาลัย กลัวจบเร็วเขาให้เวลาเขียนไม่ผ่านก็ต้องเขียนจนผ่านเราก็นั่งขี
ไม่ยอมคิดไม่ยอมส่งจนชื่ออาจารย์เฟื้อแกไปบอกอาจารย์ศิลป์บอกไอ้เจ้านี่ไม่ยอมจบสักที แล้วมันก็เพื่อมาเล่นกับเพื่อนมันนะเพื่อมาคุยอะไรนี่ก็อาจารย์สอนก็ถามมาว่าใครจะไปสอนที่เทคโนโคราชสมัยก่อนเทคโนโคราชเทคนิคโคราชเขาขอมาคนหนึ่งใครจะไปเพราะตอนนั้นศิลปากรเขาจบเขาไม่มีค่อยมีครูจบปริญญาตรีนี่เขาเอาเป็นครูหมดให้เราก็ทำเป็นเท่อะนั่นก็หิ้วกระเป๋ามาต่างจังหวัดไกลๆก็ยกมือผมไปสอนครับพูดไปทรงเดชอะคือเป็นคนไม่เคยมีสาระเท่าไหร่ ก็พูดไปตรงๆอะพอเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไม่อยากไปอาจารย์สิงห์ก็เรียกไปทำไมเธอไม่ไปสักทีเขามาตามนะบอกผมอยากเป็นศิลปินครับแกก็บอกแต่ผมเดี๋ยวเธอลำบากนะผมยอมลำบากครับผมจะเป็นศิลปินแหละแกก็บอกว่าเธอเรียนศิลปะเธอเหมือนกับพระที่บวชบวชทางศาสนาฉะนั้นทำอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์แก่ศาสนาก็ทำไปนี่เราเหมือนกันเราอุทิศชีวิตให้กับศิลปะแล้วก็เธอรักศิลปะจริงก็ทำอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์กับศิลปะให้เรามันก็จริงไม่เป็นครูก็มีค่าก็เลยเอาครับยอมก็มาโคราชแล้วก็คิดว่าสอนเดี๋ยวจะกลับสอนให้คนให้ช่างเชิงรู้จักศิลปะพอสอนไปสักหน่อยอาจารย์มัธยมเราเปิดแผนกศิลปะดีกว่าเรื่องนี้กลับไม่ได้แล้วทีมันจะเปิดแผนกศิลปะก็มีลูกศิษย์ลูกหาเราก็ผูกพันแล้วเหมือนที่อาจารย์ศิลป์มาเมืองไทยแต่นี้เรามาสอนที่ในสถานที่ที่เขามีแต่ช่างมีแต่บัญชีมีแต่ช่างวิชามันต่างกับเรามากเราจะมานั่งเขียนรูปกลางวันก็ไม่ได้เขาหาเอาเปรียบราชการก็เลยเขียนรูปยากมากต้องเขียนรูปกลางคืนโอ้ก็อึดอัดต้องกลางคืนถึงได้เขียนดีเราก็ชอบเขียนรูปใช่ไหมแต่กลางวันก็สอนก็อยู่กับเด็กก็เพลินมาค่ำๆก็เขียนรูปก็เขียนบ้างแต่ไม่หนำใจว่างั้นเนี่ยแต่ก็คอยว่าสักวันก็เตรียมตัวว่าสักวันถ้าจบเมื่อไหร่ก็จะเขียนให้เต็มที่มีดำรงปราชญ์อินสนอะไรเงี้ยยุคนั้นจะชอบทำหอศิลป์เพราะอาจารย์สิงห์เคยบอกว่าประเทศไหนไม่มีหอศิลป์ร่วมสมัยศิลปะมันเจริญไม่ได้คือผิดมาแล้วไม่มีเวทีให้แสดงปกติก็เคยเป็นคนไม่อยากจะเปิดเองนะเคยอยากสนับสนุนให้จังหวัดเปิดเมื่อ30 ปีที่แล้วเพราะมันดีที่สุดเป็นของรัฐเพราะว่าหอศิลป์ที่เป็นของรัฐเนี่ยมันมีศิลปินหลายคนใช่ไหมแล้วถ้าเด็กมาดูเขาจะได้รับแรงบันดาลใจบางคนอาจจะชอบของทวีณกว้างบางคนอาจจะชอบของจันเฟื้อแต่ว่าในสุดไม่สำเร็จในสุดก็ต้องเปิดคนเดียวก็ยังดีกว่าไม่มีเลยอย่างน้อยคนก็รู้จักศิลปะเพราะอยากเข้าใจว่าศิลปะวัฒนธรรมมันมีคุณค่าสำหรับชีวิตและมีคุณค่าสำหรับสังคมหอหลักๆก็มีหอ1หอ2หอ3แล้วก็หอ4นี่พอเปิดขึ้นมาเปิดหอ1หอศิลป์ก็มาเปิดให้ที่กระทรวงวัฒนธรรมมาเปิดให้เสร็จแล้วมาขึ้นป้ายเป็นหอศิลป์ก็เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมที่กระทรวงให้มาปีก็ประมาณครั้งหรือ2 ครั้งที่ให้เงินสนับสนุนมาทำกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ที่นี่หลายอย่างนะเรามีฉายหนังมีเซรามิกอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับศิลปะเราจะมารวมที่นี่ก็เนี่ยเป้าหมายก็คงเงี้ยเพราะว่าอย่างที่อาจารย์เคยบอกอาจารย์สิงห์เคยบอกไหนๆเราก็เรียนศิลปะแล้วก็ทุ่มเทชีวิตเราเห็นค่ามันก็ต้องทุ่มเททั้งชีวิตให้กับมันให้มีประโยชน์กับวงการศิลปะอยากให้เด็กวัยรุ่นได้ดูนะเด็กรุ่นใหม่ได้ดูจะได้เข้ากับโลกที่เป็นสากลได้รู้ได้มีจิตวิญญาณที่เป็นยุคร่วมสมัยในโลกเขานะไม่ใช่อยู่กับของอยากถอยไปเก่าๆไม่ได้แล้วแบบพุทธ
บอกว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังไม่เที่ยงงั้นเราจะให้สังคมเราจะให้อยู่อย่างเก่าก็ไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนใหม่งั้นศิลปะก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นให้คนได้พบสิ่งใหม่ๆแล้วก็คอนเทมพอรารีทำให้คนพบสิ่งใหม่จะได้เด็กวัยรุ่นจะได้มีวิญญาณใหม่และต้องการเปลี่ยนสังคมให้เป็นใหม่ขึ้นอย่าให้เก่าอยู่อย่างเดิมนี่ก็ดีใจที่ว่าเปิดแล้วที่ว่าประสบความสำเร็จก็ดีมีเด็กวัยรุ่นมาดูเยอะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนักศึกษานักเรียนที่มาดูกันนะก็ดีใจว่าเขาจะได้หาประสบการณ์ใหม่ๆในโลกใหม่นี่นะตอนนี้ก็90เห็นใครเขาบอกนะนักจิตวิทยาว่าคนอายุ80จะมีความสุขตอนอายุ80เป็นสุขจริงๆนะนี่เคยสุขตั้งแต่80แล้วนี่สุขมา10 ปีแล้ว เพราะมันไม่ต้องคิดอะไรแล้วนี่วัยเด็กเป็นสุขมากได้ทำงานได้ปั้นดินได้อะไรที่เล่าอ่ะได้เขียนรูปได้ปั้นดินเป็นสุขมากแล้วก็พอวัยเรียนก็ยังเป็นสุขอยู่เพราะได้ทำงานพอวัยทำงานก็ทีนี้ยุ่งทำงานก็ต้องเหมือนครอบครัวอื่นต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ยุ่งไม่เคยสุขเท่าไหร่แล้วก็มาตอนนี้มาสุขเหมือนเด็กอีกถึงทำงานเหมือนเด็กไงนึกอยากทำอะไรก็ทำไม่มีใครมาจำกัดได้แล้วมันทำงานตอนนี้ยิ่งมีความสุขใหญ่เพราะเราไม่ต้องกลัวใครจะสนใจไม่สนใจเราทำไปทำสิ่งที่เรารักอ่ะก็เป็นสุขนะก็รู้สึกประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองนะที่ประสบความสำเร็จคือได้ทำศิลปะที่ภูมิใจคือได้ทำศิลปะตลอดชีวิตโดยไม่ต้องลำบากมากคือไม่ต้องห่วงเรื่องทำมาหากินไม่อดตายว่างั้นเนอะเพราะมันจะตายอยู่แล้ว90แล้วนะไม่อดตายแน่คือสิ่งที่ดีที่สุดคือได้ทำงานที่เรารักแล้วไม่เดือดร้อนมากก็ดีแล้วถ้าชีวิตทุกคนก็ควรเป็นอย่างนั้นนะควรได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ได้อยู่จนตายอ่ะนะแต่นี่ทำมาจนเกินตายแล้ว90เนี่ยก็เกินคนอื่นเยอะนะก็น่าจะเป็นสุขที่สุดแล้วก็ดีใจที่อยู่มาได้อย่างนี้แล้วก็ได้ทำงานคืออยากทำก็ไม่มีอะไรก็มีศิลปะและอีกอย่างก็ขอศิลป์ที่ตั้งให้มันได้ให้คนดูส่งเสริมศิลปะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ศิลปะไหนๆเราก็ทุ่มเทชีวิตมาอย่างนี้แล้วก็มีอย่างก็ขอให้หอศิลป์มาอยู่ได้นะต่อไปถ้าเราตายแต่มันอยู่ไม่ได้ก็ช่างมันเพราะเราเหมือนกับเราข้ามเรือไปแล้วพอถึงอีกฟากเราก็จะมาแบกเรือเดินไม่มีประโยชน์แล้วนะข้ามฟากไปแล้วก็ทิ้งเรือไว้เราก็ไปของเราไอ้นี่จะทำไม่ได้แต่ว่าถ้าเรือที่อยู่นี่คนก็ยังใช้ประโยชน์ได้ก็เอาไปก็ทำไป